สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอันบ็อกนี่กันนะครับ Samsung Galaxy Tab S6 Lite ตัวนี้เพิ่งออกมาตอนกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในกล่องมันมีอะไรบ้างในนี้ตื่นเต้นมากไปดูกันขอบคุณที่ติดตามอันบ็อกนะครับคลิปแรกวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ